ถ้าถามว่าทำไมฮิกคัพถึงเสียขาหลายคนคงตอบว่าเพราะไฟไหม้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยในตอนจบของ How to Train Your Dragon ทุกคนจำได้ว่าเกิดระเบิดใหญ่แล้วฮิกคัพร่วงลงมาในเปลวไฟแต่ถ้าสังเกตดีๆเขาร่วงหัวลงหมายความว่าส่วนขาไม่ได้โดนไฟโดยตรงแล้วคนที่อยู่กับเขาในตอนนั้นคือทูสเลดมีทฤษฎีที่แฟนๆพูดกันว่าทูสเลดอาจกัดขาฮิกคัพออกแบบไม่ได้ตั้งใจเพื่อช่วยชีวิตเขาก่อนที่ไฟจะคลอกและในภาคต่อฮิกคัพก็พูดถึงเรื่องนี้ในเชิงกรรมตามสนองเพราะเขาเองก็เคยเป็นคนที่ทำให้ทูสเลดเสียหางไปก่อนหน้านั้นถ้าเรื่องนี้จริงมันจะกลายเป็นจุดที่ทั้งคู่เจ็บเท่ากันทูสเลดเสียหางจากคนส่วนฮิกคัพเสียขาจากมังกรของตัวเองมันคือโศกนาฏกรรมที่สมบูรณ์แบบแต่ก็เปลี่ยนมุมมองต่อฉากนั้นไปตลอดกาล